Song at Sea ค่ะไปจัดอยู่ที่หน้าโรงแรมสวนบวกชะอำนะคะก็มีศิลปินคับข้างเลยที่ยกทัพกันไปร้องเพลงท่ามกลางบรรยากาศของทะเลอะไรจะโรแมนติกขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะที่กำลังชมอยู่เนี่ยไม่ได้ไปวันนี้ซีมนำภาพบรรยากาศนะคะการฝึกซ้อมก่อนงานวันที่29จนไปถึงงานเนี่ยนะคะมาให้ได้ชมกันค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ป้าโผกันเลยดีกว่าเพราะว่างานดีๆเราก็ต้องอยากจะรู้จักป้าโผงานจริงไหมคะไปกันเถอะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ซีอยู่กับโต๊ะโผใหญ่ของงานนะคะนั่นก็คือพี่จุ๊บนั่นเองสวัสดีค่ะก่อนอื่นอยากจะถามคอนเซปต์ของงานนี้ก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะอันนี้คอนเสิร์ตเรามีชื่อว่า Love Song at Sea นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมเพลงเกี่ยวกับทะเลไว้มากที่สุดเลยนะครับที่สนับสนุนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเราก็จะเต็มไปด้วยสีสันของศิลปินนะครับแล้วก็มีออกบูธออกร้านขายเสื้อผ้าแฮนด์เมดทำด้วยมืออะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็รวบรวมไปด้วยศิลปินแบบสไตล์ชิลๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่พลาดงานนี้ไปแล้วน่าเสียดายมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าซียังมีบรรยากาศงานครบถ้วนนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๊บมากขอบคุณค่ะสนุกคือสนุกมากเจ๊บรู้สึกเหมือนว่าคนดูเขาให้เจ๊บทำให้เจ๊บสนุกมากกว่าเจ๊บจะทำให้เขาสนุกจบงานนี้แล้วให้หยิบขยะติดมือกลับบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บขยะกันเรียบร้อยเลยสุดยอดมากคนดูเราสุดยอดมากค่ะอยู่กับพวกเรา Deep OC นะครับเป็นงานที่จัดขึ้นได้มาสนุกกันแล้วก็ได้มาเที่ยวทะเลด้วยนะครับได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ทะเลด้วยนะครับค่ะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆเพลงที่เราเลือกมาร้องกันก็จะเป็นเพลงเพราะที่เวลาฟังริมทะเลแล้วอันเชื่อว่าจะทำให้หนึ่งก็คือเพราะขึ้นจะนั่งอยู่กับทรายมีเสื่อมาปูบ้างนั่งกับพื้นบ้างแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยมันใช่เลยแม้กระทั่งเพลงสนุกบางทีก็ลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาอะไรกันได้อย่างนี้เวลาเราไปเที่ยวนะคะธรรมชาติเราดีอยู่แล้วอย่าไปเสริมเติมอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติให้มันเข้าไปนะขยะอะไรทุกๆอย่างนะคะเก็บกลับบ้านมาทิ้งเถอะคือทำให้ทะเลเราสวยตลอดไปทุกวันนี้โลกเราก็ร้อนขึ้นทุกวันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยดูแลโลกด้วยนะครับว่าโลกไม่ใช่เป็นของใครเป็นของพวกเราทุกคนนะครับ